สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะขอต้อนรับสู่ช่องไมค์สะพายตุรกีนะคะวันนี้มาชวนทำขนมปังค่ะขนมปังนุ่มๆนะคะแต่ว่าทานแล้วอิ่มนะไก่หยองมายองเนสค่ะเป็นยังไงก่อนที่จะไปเริ่มวิดีโอนะคะยังไงฝากกดไลค์นะคะกดแชร์และกดกระดิ่งติดตามให้มีนาด้วยใครมีคำถามอะไรนะคะก็เขียนถามมาได้เลยนะคะใต้โพสต์เดี๋ยวมีนามาตอบนะปัญหาต่างๆในการทำเริ่มทำกันเลยนะคะวันนี้จะใช้เครื่องนวดนะคะขออนุญาตไหนว่าเครื่องนวดเสียใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะเราก็นวดได้เช่นเดียวกันมีนาใช้นมเย็นนะคะ1ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4ถ้วยตวงมีนาใช้สูตรขนมปังหวานนะจ๊ะไข่ไก่2 ฟองนะคะเบอร์2นะคะอุณหภูมิห้องหรือแช่เย็นก็ได้เทไม่หมดนะคะเหลือไว้นิดนึงเอาไว้ทาหน้าขนมปังนี่บะดูนะเหลือเท่านี้นะเกลือค่ะ1 ช้อนชาครึ่งน้ำตาลทรายค่ะ3นะคะ3 ช้อนโต๊ะคนส่วนผสมให้เข้ากันแป้งขนมปังหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ3 ถ้วยตวงครึ่งและเราจะนวดค่ะนวดให้รวบแป้งอ่ะแคบเขาพอเข้ากันใครมีเครื่องนวดก็นวดไปเลยนะคะนวดได้เลยค่ะลืมใส่ยีสต์ ไม่มีคนเตือนด้วยยีสต์นะคะยีสต์ผงเนี่ยละค่ะประมาณ2 ช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะมีนาใช้ instant dry yeast มีนาไม่ได้ใช้ active dry yeast นะใส่ไปกับแป้งได้เลยแล้วก็นวดค่ะนวดจนแป้งเนี่ยค่ะเขาเข้ากันค่ะนิดนึงแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยสามารถใส่ไปได้ถึง4 ถ้วยตวงนะใครนวดเครื่องนะคะ3 ถ้วยตวงครึ่งได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครนวดมือเนี่ยใส่ได้ถึง4 ถ้วยตวงแล้วเราจะใส่เนยกีค่ะวิธีการทำเนยกีนะคะเดี๋ยวมีนาจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะมีนาเคยสอนแล้ว2 ช้อนโต๊ะแล้วนะเนยกีมันจะหอมกว่าเนยอื่น3แล้วนะคะไม่มีเนยกีใส่เนยละลายค่ะแต่ว่าถ้าทำเนยกีไว้ใช้เนี่ยทุกอย่างจะหอมมากจะหอมกว่าเนยปกติแล้วเดี๋ยวเราก็จะนวดค่ะนวดจนเนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันเท่านั้นเองนะคะนวดให้เนียนนิดนึงเดี๋ยวพักแป้งค่ะแล้วเนยเนี่ยเหลือไว้นิดนึงตอนขึ้นลูกขนมพักแป้งค่ะขึ้นมา2 เท่าจ้าตามกฎเดิมหอมพักแป้งเสร็จแล้วนะคะเอามือเนี่ยค่ะแตะเนยนิดนึงแบบนี้นะแล้วก็เอาน้องออกมาค่ะจะนวดไล่ลมก่อนสักเล็กน้อยก็ได้นะคะเห็นไหมคะพอเราเอาแบบมือทาเนยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ไอ้นี่ละนี่คุณเห็นชัดปะมีนามองไม่ค่อยเห็นมีนาไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยค่ะตัดเป็นก้อนละ60 กรัมนะคะจะได้ประมาณ15 ก้อน16 ก้อนเราได้แป้ง15 ก้อนนะคะแล้วเราก็วางไว้แบบนี้หยิบก้อนแรกขึ้นมานะคะแล้วก็รีดพับด้านนี้เข้ามาพับด้านนี้เข้ามานะคะแล้วก็พับประกบกันแบบนี้ พ
ร็จแล้วนะคะเราจะพักแป้งขึ้น2เท่านะเหมือนเดิมจ้าพอแป้งเขาขึ้นแล้วนะคะเราก็เอาไข่แดงเนี่ยค่ะที่เราเหลือไว้ผสมน้ำนิดนึงแล้วก็ทาเลยค่ะทาให้ทั่วจ้ะอบนะคะอุ่นเตาอบแล้วที่ไฟ180องศาไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดก็ได้จะอบที่ไฟ180องศานะอบมาแล้วค่ะมีนาอบแค่10 นาทีนี่เรื่องจริงเตาไข่เตามันนะอยู่ที่ว่าบ้านใครติดเทอร์โบเตาไข่ดุดันก็สุกเร็วหน่อยอบประมาณ 10-15 นาทีนะคะหรือว่าประมาณ15 นาทีก็ได้แล้วก็ทาเนยค่ะเนยละลายไอเนยกีที่เราเหลือไว้เนี่ยอีเนยกีที่เหลือใช้หมดอะค่ะมีนาใช้ทุกหยดถ้าใครมีปัญหาอบมาแล้วหน้าแข็งเปลือกแข็งนะคะให้เอาผ้าชุบน้ำนะคะบิดค่ะบิดบัดหมาดแล้วก็คลุมไปเลยตอนร้อนๆทิ้งไว้จนเขาเย็นค่ะก็คุ้มค่ากินพรุ่งนี้เช้าค่ะไม่ไหวง่วงนอนไก่ย้องค่ะบีบมายองเนสเลยค่ะที่ชอบรสหวานๆก็ได้ปังไก่หยองค่ะมายองเนสจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใส่ไส้อะไรก็ได้ค่ะจะผ่าตรงกลางนะคะแล้วก็บีบเป็นไส้ครีมไส้อะไรก็ได้ค่ะตัวนี้แต่ว่าสิ่งที่มีนาอยากทำก็คือตัวนี้ค่ะไก่หยองมายองเนสยังไงฝากกดไลค์นะคะอย่าลืมนะคะถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยช่วงนี้จะมีขนมปังรัวๆมาให้นะคะแล้วก็ขนมทำง่ายๆที่บ้านลองทานกันดูไหมจริงกินกาแฟไปด้วยเลยลองทำกันดูนะคะทำง่าย